สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์ออนแอร์มารีวิวประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดในตอนนี้นะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลวงซีรีส์แนวแฟนตาซีย้อนยุคทะลุมิติที่ขายขำเก่งซึ่งก็ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างเฉิงเหลยมาประกบคู่กับหวังชูหรันเมื่อประธานบริษัทและพนักงานออฟฟิศสาวต้องเข้ามาเป็นตัวละครของนิยายย้อนยุคในบทบาทฮองเต้ทรราชกับสนมตัวร้ายล้มเมืองตัวประกอบที่ต้องตุยทั้งคู่ดังนั้นพวกเขาจึงร่วมมือกันจากเบี้ยที่รอความตายเป็นฝ่ายรุกแทนเพื่อความอยู่รอดให้ถึงตอนจบแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นเมื่อพวกเขาได้รู้ว่านางเอกในนิยายก็ทะลุมิติมาเหมือนกันส่วนพระเอกในนิยายอย่างตวนอ๋องก็ยากจะคาดเดาและเขารับมือยากกว่าที่คิดไม่รู้ว่าเขาทะลุมิติมาไหมทำให้พวกเขาไม่สามารถไว้ใจใครได้ท่ามกลางวังหลวงที่เต็มไปด้วยอันตรายและอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่แต่ความใกล้ชิดของทั้งคู่กับกลายเป็นความสบายใจของกันและกันโดยไม่รู้ตัวตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของตัวละครในนิยายที่ถูกเขียนไว้ได้หรือไม่เรื่องนี้สนุกค่ะทุกคนพระนางมีความโบ๊ะบาแล้วก็ฮามากประมาณว่าจ้างร้อยเล่นล้านโดยพล็อตเรื่องเป็นแนวการ์ตูนก็จะมีความแบบดุกดิกของสีหน้าท่าทางตัวละครโดยเฉพาะเต้คือแบบเหวี่ยงวีนเก่งมากใครขัดใจฆ่าให้หมดแต่พอบทจะรั่วก็หาไม่ไหวเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเป็นซีรีส์ย้อนยุคแบบคอมเมดี้เรื่องแรกของปีที่ได้เห็นพระนางยิ้มกว้างแบบฉีกลุกย้อนยุคในวังที่ต้องแบบเคร่งกดไปเลยดูเพลินๆสนุกค่ะเรื่องนี้มีภาคไทยนะสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาปรับเปลี่ยนจากสายฮามาสืบคดีกันบ้างค่ะซึ่งนั่นก็คือเรื่องคดีพิศวงเสียงกระซิบในหมอกที่ได้คู่พระนางยังหวังซิงเย่มาประกบคู่กับไปลู่ซึ่งคู่นี้ก็แสดงด้วยกันหลายเรื่องแล้วแต่ไม่เคยสมหวังกันสักทีเรื่องนี้ได้รับบทพระนางคู่กันแล้วใครตั้งตารอคู่นี้อยู่กันบ้างคะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนไขคดีที่บอกเล่าเรื่องราวของท่านหญิงผู้โตมาพร้อมกับครอบครัวที่อบอุ่นแต่แล้ววันหนึ่งในคืนเทศกาลโคมไฟตอนอายุ9 ขวบอ่องตวนพ่อของเธอกับถูกกล่าวหาว่าคลุ้มคลั่งสังหารคนทั้งจวนและจบชีวิตตัวเองชดใช้บาปมีเพียงเธอที่ตอนนั้นอยู่ในวังจึงรอดชีวิตมาได้แต่ก็ถูกสาปแช่งว่าเป็นดาวพิฆาตที่ฟ้าบาทเมตตารับเข้าไปเลี้ยงในวังแต่มีเพียงแค่เธอที่ไม่เชื่อว่าพ่อจะทำอย่างนั้นจึงทำได้เพียงเก็บความแค้นนี้ไว้รอวันทวงคืนต่อมาเธอได้อาสาเข้ากองสืบสวนของพระราชวังเรียนรู้วิชาสืบคดีและการต่อสู้เพื่อทวงความยุติธรรมคืนให้กับผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในแผ่นดินที่เบื้องหลังก็แอบสืบเกี่ยวกับการตายของครอบครัวมาโดยตลอดแต่ต่อมากับมีเหตุคนร้ายลอบปล้นพระชนองค์หญิงที่อาจสั่นคลอนต่อราชสำนักทำให้ฝ่าบาทมอบหมายให้เขารองเจ้ากรมโหราศาสตร์ผู้เฉลียวฉลาดและซ่อนความเก่งกาจไว้ภายในร่วมกับนางเอกเพื่อสืบคดีที่ต่อมาทั้งคู่กับค่อยๆได้พบว่าผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังอาจเป็นคนในราชสำนักซึ่งซ่อนตัวตนในที่ลับมีอำนาจเหนือกฎหมายรวมถึงเตรียมการทุกอย่างไว้ตั้งแต่แรกและอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของครอบครัวเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะใช้ความสามารถยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อย่างไรใครชอบซีรีส์แนวสืบสวนไขคดีก็ไปดูกันค่ะเรื่องนี้มีภาคไทยสามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องต่อมาต้นไม้แห่งชีวิตที่ได้คู่พระนางอย่างหูเกอร์มาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยอย่างหยางจือเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 ท่ามกลางผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ของที่ราบสูงชิงไห่ในทิเบตซึ่งความสวยงามของธรรมชาติกำลังจะหายไปเพราะฝีมือของมนุษย์ที่หาผลประโยชน์จากผืนแผ่นดินแห่งนี้ในสถานการณ์ที่ความอยู่รอดไม่ใช่เรื่องง่ายทำให้เธอที่เพิ่งเรียนจบจากโรงเรียนตำรวจเด็กกำพร้าที่โตมาจากการเลี้ยงดูของสามีภรรยาของที่นั่นถูกย้ายมาหน่วยลาดตระเวนภูเขาที่ได้ร่วมงานกับเขารองนายอำเภอหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนทีมพิเศษที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อปกป้องธรรมชาติโดยเฉพาะชายที่คนในชุมชนเกรงใจเพราะเขายึดมั่นยุติธรรมและทุ่มเทสุดกำลังเพื่อลุกขึ้นสู้ปกป้องแผ่นดินแห่งนี้ซึ่งพวกเขามีอุดมการณ์เดียวกันภายใต้ภารกิจที่เต็มไปด้วยความยากลำบากข้อจำกัดด้านค่าใช้จ่ายอันตรายมากมายรวมถึงความสูญเสียที่พวกเขาต้องเผชิญแต่ศรัทธาในหัวใจกลับไม่เคยจางหายไปพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ไปลุ้นกันค่ะสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีมากันที่ซีรีส์แนวรักทะลุมิติกันบ้างค่ะซึ่งนั่นก็คือเรื่องวันที่หัวใจเผลอรักเรื่องนี้ได้เฉินซิงซี่มาประกบคู่กับหวังอี้เหวินซีรีส์แนวปัจจุบันทะลุมิติที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของสตรีมเมอร์สาวระดับท็อปของบริษัทที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันแต่การไลฟ์สดของเธอเกี่ยวกับนิยายเรื่องหนึ่งซึ่งเธอได้แสดงความเห็นว่าค่านิยมความรักของเรื่องมันล้าสมัยไม่เป็นที่ยอมรับผู้หญิงไม่ควรสละทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความรักของผู้ชายจนไม่เหลือทางรอดให้กับตัวเองซึ่งมันควรจะเป็นความรักที่สงบสุขและปลอดภัยสำหรับทั้งคู่ทำให้เธอโดนตัดไลฟ์จากหัวหน้าแต่คำพูดของเธอกับโดนใจเขาประธานบริษัทที่กำลังจะเข้าซื้อกิจการบริษัทซึ่งนางเอกทำงานและยังถามเธอว่าผู้ชายในเรื่องไม่มีใคร
ครควรให้รักจริงหรือเธอบอกกับเขาว่าหากได้ไลฟ์อีกครั้งเขาจะได้ฟังคำตอบแต่ในขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดอยู่นั้นกับเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอทะลุมิติเข้ามาในร่างของนางเอกของเรื่องในปี 1999 ที่นอกจากชื่อแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเธอเลยสักอย่างแถมยังได้รับภารกิจพิชิตใจเขาบอสหนุ่มสุดเย็นชาซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะสำเร็จเพราะเขาเองก็ไม่ใช่ว่าจะไว้ใจใครง่ายๆไม่รู้ว่าใครจะหลอกใช้ใครกันแน่จึงวางแผนเข้าหาเขาจากงานทุ่มเทสุดกำลังเพื่อช่วยเขาทั้งคู่ค่อยๆเติมเต็มกันและกันจนค่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอเองก็เริ่มพบว่าได้ตกหลุมรักประธานหนุ่มเข้าซะแล้วตามไปลุ้นกันนะคะว่าภารกิจครั้งนี้เธอจะผ่านมันไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง VTV สำหรับใครที่รอภาคไทย11 กุมภาพันธ์นี้มาแน่นอนค่ะเรื่องต่อมาเหมันใต้หิมะแรกที่ได้คู่พระนางอย่างเจ้าโยถิงมาประกบคู่กับจางจือเฟิงซีรีส์แนวดาร์กที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการสู้ชีวิตแบบเรียวมากและอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิตอยู่ในขณะนี้ว่าแม้จะเผชิญกับความยากลำบากมาหนักหน่วงขนาดไหนหากมีแค่ใครสักคนที่เข้าใจความเหน็บหนาวและสิ้นหวังที่เคยมีในใจก็จะได้รับความอบอุ่นและแสงสว่างเป็นพลังให้ก้าวต่อไปด้วยกันเล่าเรื่องราวของเด็กสาวที่ต้องสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กทั้งยังต้องดูแลยายที่ป่วยซ่อนความเจ็บปวดไว้ในใจภายใต้ใบหน้าเรียบเฉยเธอขยันอดทนไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆทำงานทุกอย่างที่ได้เงินรวมถึงการเป็นเอาท์ซอร์สของบริษัทยาทำให้ได้พบกับเขาผอ.แผนกเฝ้าระวังความปลอดภัยของบริษัทยาซึ่งเป็นหัวหน้าเธอชายหนุ่มผู้มีบุคลิกดูเข้าถึงยากแต่เขากลับเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมีความรับผิดชอบสูงจนได้ใจลูกน้องแต่ขัดใจ CEO ที่เป็นรุ่นน้องและยังแอบคบกับภรรยาของเขาทำให้ถูกกดดันทุกทางอีกทั้งเขายังต้องเจอปัญหาชีวิตคู่ที่ล้มเหลวจนกระทั่งชีวิตดิ่งราวกับพวกเขามาโลกใบนี้เพื่อรับโทษแต่การพบกันของทั้งคู่ที่ต่างมีบาดแผลพวกเขากลับรับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ผ่านกันและกันซึ่งมันค่อยๆเยียวยาหัวใจทั้งคู่ให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะสามารถผ่านเรื่องราวเลวร้ายนี้ไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องสุดท้ายค่ะอบรักแรงเสน่หามินิซีรีส์มาแรงภาคไทยทางโยคูที่ได้คู่พระนางงานดีอย่างชุยอีซินมาประกบคู่กับฟางจินเมื่อความรักถูกดึงดูดด้วยสัญชาตญาณอันเร่าร้อนแต่มันกลับเยียวยากันได้อย่างอ่อนโยนผ่านการปกป้องและเห็นคุณค่าในตัวของกันและกันจนทำให้เกิดปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าความสุขเล่าเรื่องราวของสถานการณ์ที่ไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและระบาดไปทั่วผู้ติดเชื้อ Affinity ชนิด B เริ่มหลุดการควบคุมและทำร้ายผู้อื่นพวกเขาถูกเรียกว่าผู้ล่าทำให้กรมควบคุมพิเศษที่ได้รับหน้าที่นำตัวผู้ติดเชื้อไวรัสชนิด B เข้าไปอยู่ในการควบคุมและรักษาเพราะพวกเขามีสารยับยั้งไวรัสแต่เบื้องหลังกลับใช้ประโยชน์จากคนเหล่านี้ทำในสิ่งที่ต้องการอีกทั้งบังคับพวกเขาทดลองยาที่ทั้งเจ็บปวดและทรมานหากใครขัดขืนก็ฆ่าทิ้งรวมถึงพระเอกผู้ติดเชื้อ Affinity ชนิด B ที่พ่อแม่ถูกฆ่าและโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ลงมือถูกกรมควบคุมตัวไว้ทำให้ได้พบกับนางเอกผู้ติดเชื้อชนิด A ที่ถูกเรียกว่าผู้ชี้นำกลิ่นของเธอทำให้เขาสงบลงได้แต่หากอยากให้หายต้องผ่านการแลกเปลี่ยนของเหลวในร่างกายอย่างลึกซึ้งซึ่งเรียกว่าการผูกพันธสัญญาจึงล็อกเป้าเธอไว้ตั้งแต่นั้นหลายปีผ่านไปเขาหนีออกมาจากการควบคุมของกรมได้จึงทำข้อตกลงแต่งงานกับเธอบอกกับคนภายนอกว่าผูกพันธสัญญาเธอแต่งเพื่อหลบการจับคู่ของพี่ชายส่วนเขาก็ให้เธอช่วยปลอบประโลมในยามที่คลุ้มคลั่งวินวินแหละเนาะแต่ความใกล้ชิดมันกลับดึงดูดทั้งคู่ค่อยๆผูกพันกันโดยไม่รู้ตัวที่ต่อมาพวกเขาได้รู้ว่าไวรัสชนิดนี้มียารักษาแต่ข้อมูลหายไปจึงช่วยกันออกตามหาแต่ทว่าเรื่องกลับถึงหูกรมควบคุมพิเศษเพราะหากมียารักษากรมนี้อาจจะถูกยุบไปจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ยามาอยู่ในมือของตัวเองโดยไม่สนถูกผิดตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เรื่องนี้สนุกค่ะไม่ได้มีดีแค่ซีนหวานนะแต่ซีนบู๊ก็ดุเดือดมากสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูนี่ก็คือซีรีส์ทั้งหมดที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย